จะพักแป้งของเราไว้ในตู้เย็นประมาณ30นาทีนะคะแล้วค่อยเอาออกมาคลึงนะคะเมื่อครบ30นาทีแล้วนะคะท่านผู้ชมเราก็นำออกมาคลึงนะคะแบบพิมพ์ของเรานะคะวันนี้เราจะใช้พิมพ์ตัวนี้ค่ะเราก็ตัดขนาดของแบบพิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถดูสูตรได้ที่ใต้คำบรรยายนะคะ